ในปี 2024 ที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์สามารถไขปริศนาของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ทั้งที่เป็นที่รู้จักและไม่เป็นที่รู้จักด้วยเทคโนโลยีการวิเคราะห์ DNA โบราณช่วยเติมเต็มช่องว่างความรู้และเปลี่ยนมุมมองเดิมๆเช่นกรณีแหล่งโบราณคดีปอมเปอีที่ถูกฝังใต้เท่าฐานนับพันปีหลังจากการระเบิดของภูเขาไฟวิสูเวียสในปีค.ศ. 79การวิเคราะห์ DNA จากกระดูกผู้เสียชีวิตได้เปิดเผยว่าสิ่งที่เคยเข้าใจว่าเป็นแม่กำลังอุ้มลูกชายในวาระสุดท้ายแท้จริงเป็นผู้ชายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกำลังปลอบประโลมเด็กก่อนเสียชีวิตและยังมีอีกหลายเรื่องที่วิทยาศาสตร์ล่าสุดนั้นสามารถเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับร่องรอยแห่งอดีตได้ติดตามทั้งหมดได้ใน6ปริศนาในอดีตที่ถูกไขได้โดยวิทยาศาสตร์ปี 2024 ครับสมองที่มีสุขภาพสมบูรณ์และพร้อมรับองค์ความรู้ใหม่ๆเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยคุณประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้า 3 อย่าง Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาที่คิดค้นสูตรและผลิตในนอร์เวย์ประเทศที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกด้านมาตรฐานการผลิตน้ำมันปลาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulchannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. การเปิดเผยตัวตนของคนไร้นามการวิเคราะห์อย่างละเอียดของเคลือบฟันคราบหินปูนและคอลลาเจนจากกระดูกช่วยให้นักวิจัยเปิดเผยรายละเอียดของวิทรูปแมนผู้อพยพยุคหินที่เสียชีวิตอย่างรุนแรงในบึงทางตะวันตกเฉียงเหนือของเดนมาร์กเมื่อประมาณ 5,200 ปีที่แล้วโดยซากของเขาถูกกู้คืนจากหนองพีทในวิทรูปเดนมาร์กในปี 1915ซึ่งพบพร้อมกับกระบองไม้ที่น่าจะใช้ตีศีรษะเขาแต่ไม่มีข้อมูลอื่นเกี่ยวกับเขามากนักอันเดอร์สฟิชเชอร์นักวิจัยโครงการในภาควิชาการศึกษาประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโกเทนเบิร์กในสวีเดนและทีมงานของเขาใช้วิธีวิเคราะห์ที่สามารถค้นหาตัวตนของบุคคลที่อยู่เบื้องหลังกระดูกได้และเล่าเรื่องราวได้ว่าวิทรูปแมนเติบโตขึ้นใกล้กับชายฝั่งสแกนดิเนเวียและอยู่ในชุมชนนักล่าเก็บของป่ามีอาหารหลักเป็นปลาแมวน้ำและวาฬแต่ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากในช่วงวัยรุ่นตอนปลายเมื่อเขาย้ายไปเดนมาร์กและเปลี่ยนไปกินอาหารแบบเกษตรกรกินแกะและแพะและเขาเสียชีวิตเมื่ออายุระหว่าง 30-40 ปีวิทรูปแมนอาจจะถูกฆ่าเพื่อใช้เป็นเครื่องบูชายันหรืออาจเป็นเพียงคนที่อยู่ผิดที่ผิดเวลาแต่ฟิชเชอร์พบว่าการใช้เทคนิคหลายอย่างเพื่อค้นพบแง่มุมของตัวตนของเขานั้นน่าพึงพอใจโดยเขากล่าวว่าวิทรูปเป็นผู้อพยพรุ่นแรกอย่างแท้จริงและสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์และอาหารที่น่าทึ่งของเขาจากสแกนดิเนเวียตอนเหนือไปยังตอนใต้และจากชาวประมงนักล่าเก็บของป่าไปสู่วิถีชีวิตแบบเกษตรกรทั้งนี้การวิเคราะห์ DNA และไอโซโทปจากฟันและกระดูกช่วยให้ทราบถึงพฤติกรรมการเคลื่อนย้ายและความสัมพันธ์ของมนุษย์โบราณDNA สามารถบ่งบอกความสัมพันธ์ทางเครือญาติและการย้ายถิ่นฐานระหว่างกลุ่มประชากรขณะที่ไอโซโทปเช่นสตรอนเชียมออกซิเจนคาร์บอนและไนโตรเจนสามารถช่วยระบุแหล่งที่อยู่อาศัยและอาหารในช่วงวัยเด็กหรือก่อนเสียชีวิตการผสมผสานวิธีเหล่านี้ช่วยสร้างภาพชีวิตของมนุษย์ในอดีตได้อย่างละเอียดทั้งในระดับบุคคลและประชากรโดยสะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมการเคลื่อนย้ายและการปฏิสัมพันธ์ระหว่างภูมิภาคต่างๆได้2. เวลแมนจากมหากาพย์นอร์สถูกขุดพบนักวิจัยสามารถเชื่อมโยงตัวตนของโครงกระดูกที่พบในบ่อน้ำปราสาทกับข้อความจากวรรณกรรมนอร์สอายุ 800 ปีได้โดยเซเวอริสซากาเอกสารประวัติศาสตร์นอร์เวย์โบราณซึ่งเล่าเรื่องราวของพระเจ้าสเวเรชิกเกิร์ตสันกษัตริย์ที่มีตัวตนอยู่จริงซึ่งในเอกสารมีการบรรยายถึงข้าศึกที่โยนศพชายผู้หนึ่งลงไปในบ่อน้ำที่ปราสาทสเวเรสเบิร์กในนอร์เวย์ในปี 1197ในความพยายามที่จะทำให้น้ำเป็นพิษเพื่อให้คนในปราสาทไม่มีน้ำสะอาดดื่มไมเคิลดีมาร์ตินศาสตราจารย์ในภาควิชาประวัติศาสตร์ธรรมชาติที่พิพิธภัณฑ์แห่งมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนอร์เวย์ในทรอนไฮม์และทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษากระดูกที่ขุดพบในบ่อน้ำของปราสาทในปี 1938 โดยใช้การหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสีนักวิจัยระบุว่าซากมีอายุประมาณ 900 ปีการถอดรหัสพันธุกรรมจากตัวอย่างฟันเผยให้เห็นว่าเวลแมนมีผิวสีปานกลางดวงตาสีฟ้าและผมสีน้ำตาลอ่อนหรือสีบลอนด์และที่น่าแปลกใจคือพันธุกรรมของเขาไม่สามารถสืบย้อนไปยังประชากรท้องถิ่นได้
แต่บรรพบุรุษของพวกเขาย้อนกลับไปยังภูมิภาคเฉพาะในนอร์เวย์ตอนใต้นั่นแสดงว่ากองทัพที่ล้อมไว้โยนคนตายของพวกเขาเองลงไปในบ่อน้ำ 3. การเปิดโปงเรื่องเจ้าชายที่หายไปการปรับปรุงด้านพันธุศาสตร์ระดับโมเลกุลในช่วงเกือบ2 ทศวรรษได้ช่วยให้นักวิจัยค้นพบปริศนาที่คาใจมานานเกี่ยวกับเจ้าชายที่หายไปซึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างไร้ร่องรอยในเยอรมนีช่วงกลางศตวรรษที่ 19เป็นเวลากว่า200ปีที่มีการคาดเดาว่าชายลึกลับที่ชื่อคัสปาร์เฮาเซอร์เป็นสมาชิกราชวงศ์เยอรมันอย่างลับๆเมื่อเขาถูกพบว่าเดินเตร็ดเตร่โดยไม่มีหลักฐานยืนยันตัวตนในนูเรมเบิร์กในเดือนพฤษภาคมปี 1828 เมื่ออายุ 16 ปีชายลึกลับคนนี้แทบจะสื่อสารกับผู้สอบสวนไม่ได้เลยจากนั้นเรื่องราวของเฮาเซอร์ว่าเป็นเจ้าชายที่ถูกลักพาตัวถูกพรากจากราชวงศ์บาเดนในเขตที่ปัจจุบันเป็นเยอรมนีตะวันตกเฉียงใต้ก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วมีการศึกษาข้อมูลทางพันธุกรรมจากสิ่งของที่เป็นของเฮาเซอร์หลายครั้งแต่ผลลัพธ์ที่ขัดแย้งกันก็นำไปสู่ทางตันที่ไม่มีคำตอบแม้เขาจะเสียชีวิตไปนานแล้วแต่ในปี 2024 นักวิจัยได้ทำการวิเคราะห์ตัวอย่างผมของเฮาเซอร์อีกครั้งและสามารถพิสูจน์ได้ว่า DNA ไมโตคอนเดรียหรือรหัสพันธุกรรมที่สืบทอดทางฝ่ายมารดาของเขาไม่ตรงกับ DNA ไมโตคอนเดรียจากครอบครัวบาเดนการพิสูจน์ว่าเฮาเซอร์ไม่ใช่คนในราชวงศ์อาจแก้ไขปริศนาหนึ่งได้แต่อีกหนึ่งปริศนาก็เข้ามาแทนที่ว่าแล้วผู้ชายคนนี้คือใครกันแน่ปริศนานี้ก็ยังคงอยู่ต่อไปตามที่จารึกบนหลุมศพของเขาระบุว่าเฮาเซอร์ยังคงเป็น The Riddle of His Time หรือปริศนาแห่งยุคสมัยของเขานั่นเอง 4. เบโธเฟนนักประพันธ์เพลงผู้เจ็บป่วยและทรมานนักประพันธ์เพลงคลาสสิกลุดวิกฟานเบโธเฟนเสียชีวิตเมื่ออายุ 56 ปีในปี 1827 หลังจากมีโรครุมเร้ารวมถึงความพิการทางการได้ยินโรคตับและความเจ็บป่วยทางเดินอาหารนักประพันธ์ได้แสดงความปรารถนาว่าอาการเจ็บป่วยของเขาควรได้รับการศึกษาและเผยแพร่เพื่อที่โลกจะได้ยกโทษให้เขาหลังจากเขาเสียชีวิตเท่าที่จะเป็นไปได้ในเดือนพฤษภาคมปี 2024 นักวิจัยได้เผยแพร่การศึกษาที่แสดงระดับตะกั่วสูงที่สูงกว่าคนทั่วไปถึง100 เท่าโดยตรวจพบในเส้นผมของเบโธเฟนและยืนยันความถูกต้องแล้วรวมทั้งให้ความเห็นว่าเบโธเฟนอาจได้รับพิษจากตะกั่วซึ่งอาจมีส่วนทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นซ้ำๆผลการค้นพบนี้ต่อยอดจากการเปิดเผยก่อนหน้านี้หลังจากที่จีโนมของเบโธเฟนถูกเปิดเผยต่อสาธารณะเพื่อตรวจสอบความซับซ้อนของสุขภาพของเขานอกจากตะกั่วแล้วเส้นผมของเบโธเฟนยังมีปริมาณสารหนูและปลอดจำนวนมากแต่พวกมันมาจากไหนสารเหล่านี้น่าจะมาจากการสะสมของอาหารตลอดชีวิตที่มีปลาจากแม่น้ำดานูบที่มีมลพิษจากยุคอุตสาหกรรมและไวน์ที่มีตะกั่วซึ่งถูกทำให้หวานและถนอมรักษาด้วยตะกั่วตามเทคนิคในสมัยศตวรรษที่ 18-19 ที่มักจะเติมตะกั่วอะซิเตตลงไปในไวน์เพื่อเพิ่มความหวานและเป็นการถนอมอาหารผลการค้นพบใหม่นี้ช่วยให้เข้าใจชีวิตนักประพันธ์อย่างเขาได้ดีขึ้นรวมถึงซิมโฟนีอันซับซ้อนที่เขาทิ้งไว้ซึ่งวงออร์เคสตรายังคงนำมาเล่นอยู่ทั่วโลกวิลเลียมเมเรดิธนักวิชาการด้านเบโธเฟนผู้วิจัยกล่าวว่าแม้ผู้คนจะพูดว่าดนตรีก็คือดนตรีทำไมเราต้องรู้เรื่องเหล่านี้แต่ในชีวิตของเบโธเฟนมีความเชื่อมโยงระหว่างความทุกข์ทรมานของเขาและดนตรีการเข้าใจชีวิตของเบโธเฟนก็เหมือนการทำความเข้าใจกับเนื้อหาในดนตรีของเขานั่นเอง 5. ความลับและเรื่องอื้อฉาวในยุคอาณานิคมการศึกษาโครงกระดูกโดยใช้เทคนิคการวิเคราะห์ DNA ใหม่ได้เปิดเผยชะตากรรมของสมาชิกในครอบครัวของประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐจอร์จวอชิงตันในเดือนมีนาคมปี 2024 น้องชายของวอชิงตันซามูเอลซึ่งเสียชีวิตในปี 1781 และสมาชิกอีก 19 คนในครอบครัวถูกฝังในสุสานที่บ้านของซามูเอลใกล้ชาร์ลส์ทาวน์รัฐเวสต์เวอร์จิเนียแต่เนื่องจากหลุมศพบางแห่งไม่มีป้ายบอกชื่อผู้ตายซึ่งน่าจะเป็นการป้องกันการขโมยศพทำให้การระบุตัวตนของผู้ตายทำได้ยากแต่ในที่สุดแล้วนักวิจัยก็สามารถใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์ DNA ใหม่เข้ามาช่วยคอร์ตนีย์แอลคาวานิโนนักวิทยาศาสตร์วิจัยการระบุตัวตนทาง DNA นำทีมที่ศึกษาซากที่ขุดพบจากสุสานในปี 1999 และสามารถระบุตัวตนของหลานชาย2 คนของซามูเอลรวมทั้งแม่ของพวกเขาได้
แต่ทว่าสำหรับร่างของซามูเอลเองก็ยังคงเป็นปริศนารายงานระบุว่าเทคนิคการวิเคราะห์นี้อาจจะสามารถนำไปใช้ระบุศพของทหารนิรนามย้อนไปถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่2ได้ 6. ห้องปฏิบัติการของนักดาราศาสตร์ที่มีชื่อเสียงนักดาราศาสตร์ชาวเดนมาร์กไทโคบราที่มีความเกี่ยวข้องกับการค้นพบทางดาราศาสตร์ในศตวรรษที่ 16 แต่เขายังเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ทุ่มเทให้กับการปรุงยาลับสำหรับลูกค้าชั้นสูงเช่นรูดอล์ฟที่ 2 จักรพรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นักเล่นแร่แปรธาตุในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาเก็บงานของพวกเขาไว้เป็นความลับและมีสูตรเล่นแร่แปรธาตุเพียงไม่กี่สูตรที่อยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันแม้ว่าห้องปฏิบัติการเล่นแร่แปรธาตุของบราซึ่งตั้งอยู่ใต้ปราสาทที่พำนักและหอดูดาวยูรานิบ็อกของเขาจะถูกทำลายหลังจากเขาเสียชีวิตแต่นักวิจัยได้ทำการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของเศษแก้วและเครื่องปั้นดินเผาที่กู้คืนได้การวิเคราะห์พบธาตุต่างๆเช่นนิกเกิลทองแดงสังกะสีดีบุกปรอดทองตะกั่วและสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างมากคือทางสเตนซึ่งยังไม่เคยถูกค้นพบและอธิบายในเวลานั้นเป็นไปได้ว่าบราแยกมันออกมาจากแร่โดยไม่รู้ตัวแต่การค้นพบนี้ก่อให้เกิดคำถามใหม่เกี่ยวกับงานลับของเขาส่วนนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันโยฮันเนสเคปเลอร์ที่ได้วาดภาพจุดบนดวงอาทิตย์ในปี 1607 จากการสังเกตพื้นผิวดวงอาทิตย์แต่ภาพนี้ได้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ประกอบภาพประวัติศาสตร์ของวงจรดวงอาทิตย์ได้ในขณะที่แต่ละรอบของกิจกรรมดวงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้นและลดลงมักใช้เวลาประมาณ11 ปีมีช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์มีพฤติกรรมแตกต่างออกไปและภาพวาดที่ถูกลืมไปนานของเคปเลอร์ซึ่งทำขึ้นก่อนการคิดค้นกล้องโทรทัศน์ถูกนำมาปัดฝุ่นในปี 2024 เมื่อนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมัลเดอร์มินิมัมซึ่งเป็นช่วงของวงจรดวงอาทิตย์ที่อ่อนแอมากและผิดปกติระหว่างปี 1645 และ 1715 ภาพวาดของเคปเลอร์ทำขึ้นโดยใช้กล้องออฟสคูล่าอุปกรณ์ที่ใช้รูเล็กๆเพื่อฉายภาพดวงอาทิตย์ลงบนแผ่นกระดาษภาพร่างของเขาจับภาพจุดบนดวงอาทิตย์ได้ซึ่งภาพนี้เองและช่วงเวลาที่ภาพนี้ถูกวาดช่วยให้นักดาราศาสตร์ระบุได้ว่าวงจรดวงอาทิตย์ยังคงดำเนินไปตามปกติเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาตั้งข้อสมมติฐานว่าวงจรดวงอาทิตย์ในอดีตดำเนินไปช้ากว่าปกตินานเกินไปทำให้นักดาราศาสตร์ปัจจุบันมั่นใจในการวิเคราะห์และคำนวณมากยิ่งขึ้นนั่นเอง